พริกด้วยจ้านี่เบี้ยพริกด้วยจ้านี่คือเบี้ยพริกจ้าไปเพื่อนกับว่านพักโฮมพักซี่เลยจ้าจ้าคือพริกสวนเด้อจ้าพริกเครือจ้าเป็นว่าได้แต่ไม่พ่นกับบุเสือดอกมันพริกธรรมดานี่แหละเป็นไม่ได้ตัวยามันหนักนะจ๊ะสวนครัวขั้วย่อมเห็ดไปนี่แหละจ้าสองตายายบุจักแนวเห็ดนี่แหละคนว่างงานคือคนเฒ่าคนแก่จ้ะต้นบุรีครับเล่นกันเลยจ้ะให้ต้นปลูกเล่นไปดีละสองตายายจ้าแล้วพ่อเขาคือไว้มีดไก่ถิบันทำแนวไม่พ่อก็เลยทำเวลาจ้ะถุงละเท่าไรนี่ซื้อมากล้ามาปิก แพ นะ งจ้ามันบ่ได้แพงจ้าถุงละ10 บาทก็ซื้ออยู่จ้ะเขาบริกล้าเอง10 บาท3 ถุง 20จ้ะนี่จ้ะหากมันหลายได้นี่คุณน่ะพ่อถมดินแล้วไม่พ่อแต่สิเอาลงมาปลูกจ้ะปลูกธรรมชาติจ้ะมันคิดซะก่อนไม่พ่อยังสิเอาขี้งัวขี้ไก่มาใส่จ้า พ
บ่โหหนาไปเลยเจ้าหน่อยปุ๋ยคนหามดมันก็ซึมไปพอใช้รถเนี่ยมาที่วางตีนจับมันไปอันนั้นแค่โอ้ยมังหุงดำเนินจ้ะเพิ่นว่าได้ไปซื้อมาจ้าอันนี้คือแก้วกลางดงเลยจ้าเอามาปลูกพ่อคือจะเอามีดมาตัดแม่พ่อต้องเอามีดคนเด้อบ่ได้ดอกมันแตกจ้า